จะศึกษามีอยู่3ส่วนคือ ความรู้วิชาการ ความรู้ปฏิบัติการ และความคิดอ่านตามเหตุผล ความเป็นจริงซึ่งแต่ละคนควรเรียนรู้ให้ครบ เพื่อสามารถนำไปใช้ประกอบกิจการงาน และแก้ปัญหาทั้งปวงได้อย่างมีประสิทธิภาพ พระบรมราโชวาทในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยมหิดล วันพฤหัสบดีที่ 2 กรกฎาคม พุทธศักราช 2535 ปีพุทธศักราช 2526 โรงเรียนร่มเกล้ากาญจนบุรี ในโครงการพระราชดำริ จัดตั้งขึ้นตามแนวพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถที่ทรงเล็งเห็นความสำคัญของการจัดการศึกษาให้เด็กและเยาวชนที่อาศัยอยู่ในท้องถิ่นทุรกันดารโดยมีผู้อำนวยการนายศักดาภูมิรินทร์ผู้อำนวยการโรงเรียนร่มเกล้ากาญจนบุรีในโครงการพระราชดำริคำขวัญประจำโรงเรียนรักศักดิ์ศรีมีคุณธรรมนำวิชาการสืบสารงานพระราชดำริอักษรย่อรก.จัดการศึกษา2หลักสูตรคือสายสามัญศึกษาและทวิศึกษา2สาขาวิชาเอกคือบัญชีและคอมพิวเตอร์ธุรกิจเมื่อปีพุทธศักราช 2553 ได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนมาตรฐานสากลนับเป็น1 ใน 500 โรงเรียนทั่วประเทศแสดงให้เห็นถึงความมีมาตรฐานจึงเป็นที่ยอมรับเราจึงกำหนดโรงเรียนมาตรฐานสากลเป็นเอกลักษณ์ประจำโรงเรียนนักเรียนต้องมีความเป็นเลิศทางวิชาการมีสื่อสารภาษาล้ำหน้าทางความคิดผลิตงานอย่างสร้างสรรค์ร่วมกันรับผิดชอบต่อสังคมโลกจากการบริหารโรงเรียนร่มเกล้ากาญจนบุรีในโครงการพระราชดำริก่อให้เกิดผลแห่งความสำเร็จความภาคภูมิใจเกียรติยศชื่อเสียงโครงการและผลงานดีเด่นสมกับเป็นโรงเรียนร่มเกล้ากาญจนบุรีโรงเรียนมาตรฐาน